สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาเปิดคลิปกันมืดอีกแล้วนะครับอันนี้เป็นทะเลนะชายฝั่งทะเลที่บ้านคลองสนนะครับตำบลแหลมกลัดอำเภอเมืองจังหวัดตราดนะวันนี้มาหาอยู่หากินกันตามแนววิถีพื้นบ้านตามชายฝั่งครับนี่พานมิตรจัดแล้วฮะปลาลิ้นหมาครับตัวสวยอยู่นะ1 แต้มครับผมวันนี้มากับพานมิตรเหมือนเดิมนะครับ2 คนน้าหลานนะ อายุหากินเดี๋ยวมาดูกันครับคืนนี้หมานมากหมานน้อยครับผมไปเถอะปลาคลองหน่อยมึงนี่ฮะมาเจอเพื่อนเฮ้ยมานี่ก่อนดูปลาก่อนดูปลาเนี่ยอันนี้เจอเพื่อนนะครับมาลาวไม่ใช่มาลาวนี่มาล้อมปลาเนาะนี่ฮะได้เป็นมือแล้วครับนี่ครับวิถีพื้นบ้านก็หาอยู่หากินกันแบบนี้ครับน้ำช่วงน้ำลงกลางคืนเนี่ยครับชาวบ้านก็ต่างคนต่างมาหากินกันเนาะวางอวนล้อมปลาบ้างส่องกุ้งบ้างส่องปูส่องหอยบ้างก็ตามแต่ที่วัตถุดิบที่มันมีแต่ละคืนนะครับก็หาอยู่หากินกันแบบนี้ครับคนตราดเนาะพานมิตรกำลังไล่ปูหินอยู่นะครับนี่กวาดเลยอย่างนั้นไม่ทันโอ้ทันเรียบร้อยครับนี่ทันหรอกปูอย่างนี้เป็นปูหินนะครับก็กินได้ฮะเดี๋ยวนี้หาปูม้าปูดำนี่ยากครับเพื่อนๆก็มีปูอย่างเงี้ยครับดองน้ำปลาก็ได้หรือว่านึ่งกินเนื้อก็ได้ครับผมโอ้ยอย่างนี้แกะขายกิโลตั้งหลายร้อยแกะไม่ขายสมัยนี้กุ้งหอยปูปลาก็หากินกันยากอยู่ครับแต่ก็พอได้กินนะปลากดปลาปีแก้วนะเดี๋ยวดูหรือปลาดุกไม่แน่ใจดุกเลี้ยวชุบอยู่ครับโอ้ดุกเลี้ยแน่ๆเลยพี่นี่ฮะปลาดุกทะเลนะครับโอเคดุกเดี๋ยวนะอย่าให้มันนึ่งก่อนน้ำพึ่งจะเข้าน้ำคุณมันนึ่งแทงเลยแป๊บนะครับกำลังไล่ตามอยู่นะเพื่อนๆเห็นไหมครับตัวโตฝ่าเมื่อกี้นิดนึงฮะเดี๋ยวให้มันนิ่งก่อนเนาะยังไม่นิ่งเลยฮะกุ้งขาวนะครับแบบนี้ใส่กระป๋องครับบางตัวก็จะหมกแบบนี้นะครับตรงนี้ก็แทงง่ายฮะจิ้มไหลลงไปให้ตรงครับกุ้งชายฝั่งตัวก็จะไม่ใหญ่มากนะครับผมก็พอได้หาอยู่หากินครับหนูอันนี้ปูกล้ามขาวนะครับหรือปูกระตอยครับเดี๋ยวเรามาก็ดูกระสอบพันมิตรบ้างนะครับบ้าน ได้แล้วเดี๋ยวดูครับโอ้ยปึ๊บนี่ฮะพันมิตรจัดโซโล่คนเดียวฮะกุ้งหอยปูปลามีครบครับ ไปดูกันต่อครับเพื่อนๆน้ำยังเพิ่งจะเริ่มลงครับผมก็ลื่นเองอ่ะจะก็ลื่นแค่การกินก็ปูใบเปล่าปูใบเจ้านี่คือ
ปูม้านะครับเพื่อนๆที่เขานิยมกินกันนะที่กระเชียงปูฮะแต่ตัวมันยังน้อยอยู่มันยังโตกว่านี้ได้อีกเยอะครับแล้วก็เอามันไว้ก่อนกุ้งก็ถือว่ามีหนาอยู่ครับคืนนี้ แต่ตัวไม่โตมากนะครับเห็นไหมครับกลางคืนเนี่ยว่าพอกุ้งสัมผัสกับแสงไฟเนี่ยตาจะแดงนะครับเนี่ยเราก็เอาแหลนใกล้ๆครับปักเลยนี่ครับกุ้งขาวนะครับกุ้งพื้นบ้านมันจะอยู่ตามริมชายฝั่งช่วงน้ำแห้งๆนะครับเพื่อนๆเห็นไหมแบบนี้เรียกกุ้งแป้นนะเวลาเขาตกใจก็จะฝังทรายนะครับนู่นนะวิ่งไปแล้วครับฝังอีกแล้วครับตัวนี้สวยนะครับเพื่อนๆนี่ฮะก็ผมจะใช้กระป๋องอย่างนี้นะแล้วก็รูดเอาครับจะสะดวกเพราะมืออีกมือหนึ่งต้องถือกล้องกดแล้วเนี่ยกดทะเลธรรมดาก ดที่ลิงก์ป่ะ ไม่ใช่กดคีลิงคีบแดงนี่ฮะนี่ปลาโกหรือปลาคิดตังนะครับเอาวิ่งรอดแล้วไล่ให้ทางใต้เนี่ยจะเรียกว่าปลาคิดตังนะครับแต่ทางตราดเนี่ยเรียกเป็นปลาโกครับนี่ฮะเพื่อนนี่ฮะไซส์นี้กินได้ครับผมอร่อยด้วยนะครับเนื้อเนี่ยเห็นว่าทางใต้เนี่ยราคาแพงมากนะครับปลาคิดตังหรือปลาโกเนี่ยฮะแต่ทางตราดเนี่ยก็ราคาปกติครับไม่แพงมากเพื่อนๆเห็นไหมครับตัวดำๆฮะหมึกกระดองฮะเรียบของชอบฮะตักอีกตักได้ยังวิ่งปึ๊ดเดียวหายเลยน่ะเอาแย่ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวว้าวค่อยๆไปแล้วปุ๊บเลยนี่ฮะระวังมันพ่นขี้ฮะเดี๋ยวนะนี่ครับเพื่อนๆตัวนี้เลยครับเด็ดหมึกกระดองนะครับหมึกกระดองริมชายฝั่งอันนี้เรียกกุ้งลายเสือหรือกุ้งกุลาดำนะครับตัวสวยเลยนี่กุ้งแบบนี้หายากนะฮะกุ้งขาวครับผมนี่ครับเพื่อนๆดูครับของดีนี่กุ้งลายเสือหรือกุ้งกุลาดำนะครับนี่ของหายากครับโอ้เด็ดครับผมกุ้งลายเสืออีกแล้วครับไซส์สวยนี่ครับกุ้งลายเสือนะนี่กุ้งขาวนะครับตัวสวยอยู่นี่ครับเพื่อนโอ้กุ้งลายเสือมันอยู่ในเขาเรียกอะไรเหมือนก่ำครับเป็นสำระเนี่ยอยู่กันเยอะเลยครับผมแทงมีแต่กุ้งลายเสือนะนี่ฮะจิ้มแล้วครับนี่โชว์หน่อยฮะนู่นครับอยู่ไกลๆเอ้าเรียบร้อยครับซ้ำมัวแต่โชว์นี่เขาอยู่ใน
กองไม้นะครับเพื่อนๆแทงเพลินเลยครับนี่ครับกุ้งขาวนะครับแบบนี้บางตัวก็แหมากครับผมโดนแหลนซะรู้หมดแล้วมีให้แทงกันเรื่อยๆครับเดี๋ยวหลุดขอตามหน่อยครับตัวนี้ตัวสวยครับ ดูกันนะครับลุ้นในกันจะโดนไหมเรียบร้อยครับ นี่ครับเพื่อนๆสวยเลยครับตัวนี้ ตามมาตั้งไกลนะครับแหครับเพื่อนๆกลับมาแล้วครับเราไปกันสักประมาณน่าจะ2 ชั่วโมงได้เนาะก่อนเนี่ยฮะพอได้อยู่ได้กินอยู่ครับทั้งกุ้งทั้งปลาทั้งปูเนาะแล้วก็หมึกก็ได้นะครับผมหากินบริเวณริมชายฝั่งนะครับที่จังหวัดตราดบ้านผมเองนะครับเพื่อนๆก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับการหาอยู่หากินแนววิถีพื้นบ้านเนาะก็กดไลค์กดแชร์นะครับกดถูกใจกดติดตามช่องให้ด้วยเนาะก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับแล้วเดี๋ยวจะหาวิธีการหรือวิถีเกี่ยวกับการหาอยู่หากินแนวพื้นบ้านแบบนี้มาให้ดูกันเรื่อยๆเนาะเผื่อคนที่ทำงานไกลๆนะครับคิดถึงบ้านนอกคิดถึงบ้านต่างจังหวัดอย่างเงี้ยก็ได้ดูคลิปผมก็อาจจะได้พอทุเลาได้บ้างนะครับ จะได้หายคิดถึงบ้านบ้างครับหรือจะทำให้คิดถึงมากกว่าเดิมก็ไม่รู้เนาะก็เนี่ยฮะชีวิตบ้านๆหากินแบบบ้านๆครับโอเคนี่ฮะแล้วกุ้งลายเสือครับก็ไซส์สวยๆเลยโอเคครับงั้นคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับเพื่อนๆ